วัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูคีโตจินิกนะคะสำหรับคนลดน้ำหนักนะคะแบบง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วซึ่งเป็นเมนูนะคะเหมาะสำหรับหน้าฝนอย่างนี้นะคะนั่นก็คือแกงจืดกะหล่ำปีนะคะหมูสับนั่นเองค่ะพร้อมเทคนิคการทำให้หมูเด้งมากๆเลยค่ะเราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะหั่นกะหล่ำปีกันก่อนค่ะหั่นนะคะตามด้วยนะคะใส่หมูสับลงไปจ้าตามด้วยนะคะตามด้วยซอสหอยนางรมคีโตค่ะซีอิ๊วขาวคีโตจ้าคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันพักทิ้งไว้นะคะประมาณ30นาทีขึ้นไปนะคะเพื่อให้หมูนั้นนัวนั่นเองค่ะหลังจากนั้นเราไปเตรียมในส่วนต่อไปกันค่ะเราจะใช้น้ำนะคะประมาณครึ่งลิตรค่ะต้มค่ะให้เดือดเลยนะคะใส่ผงปรุงรสคีโตลงไปค่ะตามด้วยหมูนะคะที่หมักเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะทยอยใส่ลงไปรอจนหมูเด้งนะคะเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะคะและมันนะคะเอาฟองออกอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะได้น้ำซุปที่ใส่นั่นเองค่ะมันซ้อนฟองออกตลอดเวลาเลยค่ะหลังจากนั้นค่ะให้เราใส่กะหล่ำปีที่เราเตรียมไว้ค่ะใส่นะคะต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่งค่ะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวคีโตค่ะหลังจากนั้นไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้าจัดเสิร์ฟแล้วนะคะเป็นเมนูง่ายๆสำหรับเมนูแกงจืดกะหล่ำปีหมูสับนะคะคีโตกันนะคะหลังจากนั้นนะคะจัดเสิร์ฟพร้อมกับกระเทียมนะคะเจียวนะคะจะได้ความหอมและนัวมากยิ่งขึ้นค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเมนูนี้หวังว่าเป็นเมนูง่ายๆสำหรับคนทานคีโตกับแกงจืดนะคะกะหล่ำปีหมูสับค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ